วัสดีค่ะผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะพบกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง 13 Family กับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจแล้วก็แรงบันดาลใจในสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนในครอบครัวเลยนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะที่นี่วันนี้เขามีการเปิดตัวโครงการใหม่ที่น่าสนใจก็คือการที่จะนำเอาธุรกิจเพื่อสังคม Social Enterprise หรือว่าตัวย่อ SE หลายๆแบรนด์นับ10แบรนด์เลยนะคะมารวมตัวกันเพื่อที่จะเปิดตลาดใหม่ให้ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่มาจากธุรกิจเพื่อสังคมแบรนด์ต่างๆเหล่านี้ได้เข้าถึงผู้บริโภคในเมืองมากยิ่งขึ้นค่ะดอยตุงนั้นเป็นแบรนด์หลักแล้วก็ดอยตุงนั้นมีสถานที่ที่จัดจำหน่ายอยู่แล้วเป็นร้านสาขาต่างๆนะคะทีนี้เขาก็จะมีการเปิดตลาดแล้วก็เชิญชวนเอาธุรกิจเพื่อสังคมที่ได้รับการคัดเลือกว่าได้เกณฑ์มาตรฐานต่างๆมากมายเนี่ยมาอยู่ในร้านดอยตุงด้วยชักน่าสนใจแล้วนะคะว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรตามเข้าไปดูบรรยากาศแล้วก็การแถลงข่าวรวมไปถึงพูดคุยเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับโครงการนี้กันเพิ่มเติมค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่กับหนึ่งในวิสาหกิจชุมชนแล้วก็เป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจของคนไทยมายาวนานแล้วนะคะนั่นก็คือเจ้าพระยาอภัยภูเบศรซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยมีความเป็นมามากมายและในรายการของเราก็เคยได้รับฟังความรู้ความเข้าใจแล้วที่มาจากท่านเลขาธิการของมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแล้วนะคะวันนี้มาพบกันสำหรับโครงการดอยตุง plus the social enterprise store ที่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะก็ต้องมาขอความรู้ท่านนะคะว่าจะมีการขับเคลื่อนอย่างไรภายใต้โครงการนี้นะคะดิฉันอยู่กับเภสัชกรหญิงดร.สุภพรปิติพรเลขาธิการมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ขาค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่พบกันอีกครั้งหนึ่งและอาจารย์ก็จะให้ความรู้ความเข้าใจเราเพิ่มเติมเรื่องธุรกิจหรือวิสาหกิจชุมชนอันนี้คือจริงๆแล้วโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเองก็ทำในเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะค่ะจริงๆในเรื่องของ SE หรือว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะเป็นสิ่งที่พวกเราทำกันมานานแล้วแต่ว่าอาจจะมีชื่ออื่นๆหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่าสิ่งแรกก็คือว่าเราเห็นปัญหาของสังคมแล้วเราก็พยายามคิดว่าเราจะช่วยสิ่งนี้ยังไงก็พยายามสร้างนวัตกรรมแล้วก็ใช้คำว่า enterprise คือในเรื่องของความมีประสิทธิภาพในการทำธุรกิจเพื่อทำให้การแก้ปัญหานั้นยั่งยืนนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำมาก่อนที่จะมีคำว่า SE ทำมาตั้งแต่เริ่มคือเรื่องของ SE คือเริ่มตั้งแต่เริ่มเลยว่าเราต้องไดแอคให้เห็นว่าปัญหาของสังคมที่อาจจะถูกมองข้ามถูกละเลยเนี่ยคืออะไรแล้วเราก็ใช้พลังความรู้ความสามารถของเราแต่ละด้านเนี่ยเข้ามาเพื่อจะได้ช่วยแก้ปัญหาของสังคมแล้วก็เราไม่สามารถที่จะไปพึ่งพิงใครในระยะยาว SE นี่ต้องยืนหยัดต้องเรียนรู้นอกจากจะรู้ปัญหาสร้างนวัตกรรมแล้วเนี่ยเราต้องมีความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการเชิงธุรกิจเพื่อใช้ธุรกิจนั้นเนี่ยไปแก้ปัญหาของสังคมค่ะอยากให้อาจารย์อธิบายให้เห็นภาพชัดสำหรับคนที่จะลองนึกภาพดูนะคะว่าแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเนี่ยจะเป็น SE ได้มันต้องตอบโจทย์อะไรบ้างเช่นโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรตอนแรกเลยที่ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยตอบโจทย์อะไรคะค่ะคือตอนแรกเลยเราเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยต้องพึ่ง
พึ่งพิงต่างประเทศในเรื่องของยาแม้กระทั่งแต่ยาง่ายๆยาพื้นฐานเนี่ยแล้วก็มูลค่าก็จะสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราเริ่มต้นจากโรคง่ายๆก่อนนะคะเพื่อที่จะพึ่งตนเองนะคะ เช่นปวดหัวตัวร้อนอะไรแบบนี้ ไอโรคผิวหนังริดสีดวงทวารปวดเมื่อยเนี่ยเราสมควรที่จะพึ่งตนเองนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าภูมิปัญญาที่สูญหายคนนี้ไม่รู้จักต้นไม้สูญเสียการพึ่งตนเองภูมิปัญญาก็หายป่าก็หายก็เลยคิดว่าเราจะต้องทำให้เห็นว่าทรัพยากรชีวภาพนั้นเนี่ยมีค่าต้องดูแลรักษาแล้วก็พยายามที่จะต้องรวบรวมองค์ความรู้ทั้งในเรื่องของพันธุ์พืชแล้วก็เรื่องของกระบวนการที่จะส่งต่อไปยังคนรุ่นต่อไปนะคะขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องทำธุรกิจนะคะเพื่อจะทำให้ช่วยเหลือชุมชนแล้วก็ใช้กระบวนการทางธุรกิจเนี่ยเป็นลดช่องว่างของสังคมเช่นเป็นรวมกลุ่มเกษตรกรในการที่จะต้องทำเรื่องของสมุนไพรเกษตรอินทรีย์นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็เผยแพร่องค์ความรู้เนี่ยให้กับประชาชนในวงกว้างเพื่อการพึ่งตนเองแจกพันธุ์แจกความรู้สร้างความเข้าใจเป็นเนื้อเดียวกันนะคะนี่คือสิ่งที่เราทำมาตลอดค่ะทีนี้อย่างธุรกิจเพื่อสังคมในแบบโรงพยาบาลเจ้าพระยาภัยภูเบศรเนี่ยช่วยคนที่อยู่รายล้อมในพื้นที่ในชุมชนได้มากขนาดไหนแล้วก็โมเดลธุรกิจเป็นยังไงคะเช่นอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เหมือนกับแจกพันธุ์เสร็จแล้วเขาไปปลูกเขาไปขยายผลแล้วเรารับซื้อคือถ้ามองในแง่ของธุรกิจแล้วมันเป็นยังไงคะอันที่หนึ่งนะคะเราก็เนี่ยเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะเรื่องของออร์แกนิกเรื่องของการเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นคือทั้งกระบวนการเนี่ยคือการเคลื่อนสังคมต้องเข้าใจและไปด้วยกันคือเราเคลื่อนสังคมในกระบวนการวิธีเราไม่ใช่มองแค่เป้าหมายเพื่อได้เงินนะตั้งแต่เรื่องของการดูแลหมอยาพื้นบ้านการเก็บรักษาพันธุ์ตั้งแต่การดูแลเกษตรกรการบริหารจัดการที่ให้ได้มาซึ่งวัตถุดิบต้องเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะแล้วก็มีราคาที่เหมาะสมเป็นราคาที่ตกลงกันล่วงหน้ามีกระบวนการเรียกว่าสนับสนุนนะคะในบางส่วนเช่นคนเข้าไปอยู่ด้วยเพื่อให้ได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพมีเซ็นสัญญากันล่วงหน้าซึ่งสมุนไพรบางแห่งเนี่ยก็เจริญได้ในพื้นที่ต่างกันนะคะทุกวันนี้เนี่ยเรามีสัญญาล่วงหน้ามีเกษตรกรอยู่ประมาณ10 กว่ากลุ่มใช่ค่ะอยู่ทั้งประเทศนะคะแล้วก็ไม่ได้แปลว่าเฉพาะชาวบ้านที่อยู่ในปราจีนบุรีแล้วก็มีสัญญาประมาณ10 ล้านนะคะทั้งประเทศเนี่ยเรามีสัญญาอยู่80 ล้านประมาณ2 ปีนะคะคือเราไม่ให้เราหนึ่งก็ไม่เอาเปรียบชาวบ้านไม่เอาเปรียบเกษตรกรซื้อในราคาที่เกษตรกรอยู่ได้ในปริมาณที่แน่นอนถ้าขาดทุนเนี่ยทางมูลนิธิรับผิดชอบเองว่าถึงเราปีนี้เราขายไม่ได้แต่ว่าเกษตรกรสามารถขายได้สมุนไพรได้ตามที่เราเซ็นสัญญาไว้เราเป็นคนที่แบกรับความเสี่ยงให้กับเกษตรกรกับเขาแล้วก็คือให้ความเป็นธรรมนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือนอกจากช่วยเหลือเกษตรกรในมิติของการเป็นผู้ผลิตวัตถุดิบแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราทำคือความรู้แต่ก่อนเนี่ยคนไม่เคยรู้เรื่องราก30มีสมุนไพรหลายตัวมากหรือแม้กระทั่งแต่เราเริ่มทำยาแก้ไอมะขามป้อมเดี๋ยวนี้ทั้งประเทศก็ทำยาแก้ไอมะขามป้อมเพราะฉะนั้นเราเหมือนตัวโมเดลที่จะทำให้เกิดธุรกิจที่ต่อเนื่องที่ตามมานะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่อภัยภูเบศรทำเนี่ยเราไม่ได้ทำแค่ธุรกิจเพื่อให้ได้เงินแต่เป็นแนวคิดแล้วก็กระจายเราเห็นพลังของความรู้เราเห็นพลังของภูมิปัญญาที่จะกลายเป็นพลังการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจแล้วก็การพึ่งตนเองนะคะนี่คือสิ่งที่เราทำมาตลอดค่ะทีนี้ตัวโรงพยาบาลเจ้าพระยาภัยภูเบศรก็อยู่ได้สมาชิกก็อยู่ได้แล้วก็เราก็ให้ความเป็นธรรมในเรื่องของการรับซื้อตามสัญญาที่ถูกต้องทีนี้ในแง่ของการบริหารจัดการเช่นกระบวนการผลิตของแบรนด์เราเองรวมไปถึงการจัดหาช่องทางการตลาดอะไรต่างๆเนี่ยคือดูแล้วเนี่ยระหว่างทุนกับกำไรของธุรกิจเพื่อสังคมของแบรนด์เราเป็นยังไงคะคือจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตัวอภัยภูเบศรเองนะคะคือเราเองมีกำไรไม่ได้แบ่งปันกำไรที่ได้มาเนี่ย 70% ในของโรงพยาบาล 30% เนี่ยเอามาทำงานเพื่อสังคมนะคะอันนี้ก็เป็นชัดเจนว่าเราทำให้กับโรงพยาบาลนะคะรายได้ของกำไรก็ประมาณสัก 10% นะคะเนื่องจากว่าเรามีกระบวนการจัดการนะคะเราช่องทางการจัดจำหน่ายตัวนี้เราก็เห็นพลังของการที่เราจะต้องขายให้ได้มากเพื่อช่วยชาวบ้านให้ได้มากขึ้นนะคะโดยที่ทั้งกระบวนของเราเนี่ยตั้งแต่กฎหมายแรงงานคือระหว่างทางอย่างที่บอกนะคะว่าไม่ใช่ว่าเราได้กำไรเอาไปให้แล้วไปแบ่งทำประโยชน์ตั้งแต่เริ่มต้นของวัตถุประสงค์กระบวนการผลิตเนี่ยก็ต้อง GMP PICS นะคะ
ในเรื่องของวัตถุดิบก็ต้องรับรองโดยไอโฟมมาตรฐานของไอโฟมในการเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะแล้วก็อยู่ความเป็นธรรมคนที่ทำงานร่วมกับเราซัพพลายเออร์รวมถึงผู้บริโภคใครซื้อของไพคูเบตจะเดือดร้อนไม่ได้นี่จะอยู่ในใจเราเลยนะคะมีข้อบกพร่องอะไรมาเนี่ยเราต้องรีบดูแลนะคะนี่คือปรัชญาของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ SE เนี่ยถ้าเราคิดถึงสังคมแล้วเนี่ยเราจะไม่ทิ้งผู้บริโภคเป็นความที่เหมือนกับที่รู้สึกว่ามันเป็นการรับประกันอย่างหนึ่งว่าผู้บริโภคเนี่ยจะได้รับการดูแลเหมือนที่เราดูแลสังคมคิดถึงปัญหาสังคมคิดถึงคนนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเรื่องของธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยเป็นอะไรที่ในความเชื่อของพี่คือมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้สังคมเนี่ยดีขึ้นค่ะเรียกว่าต่างจากธุรกิจอื่นๆที่พอมุ่งเป้าเรื่องของกำไรขาดทุนแต่เพียงอย่างเดียวแต่ของเรานี่คือมุ่งเป้าเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็ยกระดับทุกคนในสังคมไปด้วยแต่ว่ากำไรก็ต้องมีไม่อย่างนั้นก็อยู่ไม่ได้ใช่ค่ะก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าธุรกิจเชิงสังคมมี3องค์ประกอบนะคะองค์ประกอบแรกเนี่ยคุณต้องไดแอกปัญหาของสังคมให้ได้ก่อนก็คือถึงเป็นที่มาของการเริ่มธุรกิจเลยว่าปัญหาสังคมที่คุณต้องการแก้ไขคืออะไรนะคะอย่างเช่นเห็นขยะเยอะเอาขยะมาแปรรูปแล้วขายถ้าธุรกิจยิ่งโตเนี่ยขยะยิ่งลดลงตัวของไพคูเบตถ้าเราคิดว่าถ้าไพคูเบตเติบโตเนี่ยชุมชนสังคมก็ได้รับการดูแลนะคะไปทำงานกับกะเหรี่ยงทำงานกับคนชายขอบเนี่ยนะคะคือเป็นผู้ปลูกวัตถุดิบให้เราเพื่อลดปัญหาการทำลายป่าด้วยนะคะเราทำอยู่ทุกมิติตั้งแต่สายพานของการผลิตเราจะเชื่อมโยงมาคืออันแรกเลยเนี่ยต้องไดแอกต้องรู้ว่าคนอื่นจะมองข้ามปัญหานี้ไปแต่ว่าองค์กรนี้ต้องเห็นว่ามันมีปัญหาที่ไม่ได้ถูกแก้ไม่มีกระบวนที่จะไปแก้เราก็สามารถคือเราใช้ความสามารถของเราเนี่ยไปเพื่อสร้างนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาแล้วก็นำมาใช้ในเรื่องของธุรกิจคือเอามาขายได้อะทำให้ปัญหานั้นสามารถที่จะมีมูลค่าทางธุรกิจเราใช้การบริหารธุรกิจเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพคือ S กับ E คือ Social กับ Enterprise ต้องบาลานซ์ถ้า Enterprise เราเนี่ยไม่ success เนี่ยเราจะแก้ปัญหาของ Social ได้ไม่ดีงั้น3องค์ประกอบก็คือในเรื่องของการไดแอกปัญหาการสร้างนวัตกรรมความสามารถในการบริหารธุรกิจอันนี้3อันนี้จะไปด้วยกันแล้วก็ยังเรียกว่าจะเลยไปถึงความรับผิดชอบทางสังคมด้วยค่ะนี่คือความแตกต่างของการทำธุรกิจเพื่อสังคมหรือว่า Social Enterprise ที่เป็นตัวย่อ SE แต่ดิฉันเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคนไทยเริ่มรู้จักคำนี้มากยิ่งขึ้นแล้วแล้วก็น่าดีใจตรงที่มีธุรกิจใหญ่น้อยที่เกิดขึ้นมาใหม่มีคนรุ่นใหม่ทำธุรกิจแบบที่เป็น SE มากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะก็ถือว่าทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาไพบูเบศเองเป็นต้นแบบโดยที่เป็นต้นแบบเสียตั้งแต่ก่อนที่จะมีคำนี้เสียอีกทีนี้ตอนนี้ค่ะเรามาอยู่กันในงานที่ทางมูลนิธิโครงการหลวงมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยกำลังจะผลักดันในเรื่องของ SE ขึ้นมาอีกหลายๆแบรนด์ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือโรงพยาบาลเจ้าพระยาไพบูเบศด้วยอันนี้มันจะต่อยอดหรือว่าสร้างมูลค่าเพิ่มหรือสร้างโอกาสยังไงให้กับทางแบรนด์คะค่ะจริงๆแล้วพี่คิดว่าการรวมพลังกันเนี่ยนะคะจะเป็นเรียกว่าทำให้สังคมได้เห็นว่ามันมีเรื่องของ SE ในสังคมไทยนะคะแล้วผู้บริโภคเนี่ยมีเรียกว่าพลังของผู้บริโภคในการที่จะทำให้สังคมดีขึ้นนะคะก็คือว่าก็ทำให้ SE เนี่ยแข็งแรงนะคะไม่ SE ทั้งหมดเนี่ยแข็งแรงเนี่ยสังคมก็จะแข็งแรงอันนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยที่ทำให้ SE เนี่ยรวมกันแล้วก็จุดประกายขึ้นในสังคมนะคะแล้วก็อันที่2เนี่ยเรื่องของแนวคิดนะคะแนวคิดที่ให้คนในสังคมเนี่ยตระหนักถึงสังคมว่าสังคมเราเนี่ยมีอะไรต้องช่วยกันนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือประสานพลังในเรื่องของความถนัดที่เราต่างกันนะคะอย่างอภัยภูเบศเองเนี่ยอาจจะถนัดในเรื่องของความรู้ในเรื่องสุขภาพนะคะอาจจะมี SE บางอย่างที่อาจจะมีผลิตภัณฑ์สุขภาพแต่อาจจะยังขาดความรู้เราก็จะไปช่วยเสริมนะคะหรือว่าเราเองก็อยากจะทำวัสดุที่เรียกว่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอาจจะมี SC บางอย่างทำก็จะสานพลังในห่วงโซ่ในการผลิตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของธุรกิจเนี่ยเราก็จะสานพลังในเรื่องของความรู้และความเชี่ยวชาญนะคะนี่ก็3องค์ประกอบนะคะก็คือในเรื่องของพลังของผู้บริโภคนะคะอันที่2นี่ให้ทุกคนเห็นถึง SE แล้วก็สังคมที่เรามีอยู่นะคะอันที่3ก็คือสานพลังของความเชี่ยวชาญที่จะทำให้คนที่
เรียกว่าคิดอยากจะช่วยสังคมเนี่ยมีกำลังที่เข้มแข็ง แล้วก็จะขยายฐานมี SE รายใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆซึ่งพี่คิดว่างานดอยตุงนี้เนี่ยสำหรับพี่เองก็ได้เรียนรู้เพราะว่าเราเป็นคนรุ่นเก่าน้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์และความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่นี่แหละที่จะทำให้สังคมของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามีความสุขมากนะคะที่ได้เห็นโครงการนี้เกิดขึ้นเรียกว่าตอนนี้ก็มาสานพลังกันในหมู่ SE ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่อะไรต่างๆมากมายที่เห็นอยู่ในวันนี้คือ10แบรนด์ด้วยกันแต่นี่คือเป็นโมเดลแบบที่จะต้องมีการขยายผลต่อเนื่องไปและอาจจะมี SE อื่นๆเข้ามาร่วมโครงการมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะค่ะคือคิดว่าเราคงเป็นต้นแบบนะคะถ้าเกิดว่าโครงการนี้ไปได้ดีเนี่ยนะคะก็คงจะขยายผลขึ้นเรื่อยๆในหลายๆพื้นที่ด้วยนะคะมีทั้งจำนวนคนที่เข้ามาอาจจะเป็นโมเดลให้กับที่อื่นเนี่ยได้คิดสิ่งเหล่านี้นะคะกระจายไปตามจุดต่างๆของประเทศไทยค่ะค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโมเดลธุรกิจที่เป็น SE ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นการขับเคลื่อนโดยองค์กรใหญ่แล้วก็มีประสบการณ์อย่างสูงในการทำเรื่องของธุรกิจเพื่อสังคมมายาวนานนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบรนด์โรงแรมเจ้าพระยาไพภูเบศรเองแล้วก็แบรนด์ดอยตุงนะคะเราก็จะติดตามการขับเคลื่อนนี้ต่อไปอย่างคึกคักแน่นอนนะคะแล้วก็หวังว่า SE รุ่นใหม่ๆที่เห็นแรงบันดาลใจจากแบรนด์เก่าๆเหล่านี้ก็จะก้าวเข้ามาทำธุรกิจเพื่อคำนึงถึงประโยชน์และร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยแล้วก็สังคมมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆค่ะฉันอยู่กับหม่อมหลวงดิษฐ์ปนัดดาดิษฐสกุลท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะสวัสดีค่ะอยากจะเรียนถามว่าโครงการดอยตุง plus the social enterprise store เนี่ยคือจะผลักดันกลุ่มที่เป็นวิสาหกิจหรือว่าธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยให้มันก้าวหน้าต่อไปยังไงคะเพราะว่าเท่าที่เห็นแต่ละแบรนด์ทุกคนก็แข็งแกร่งแล้วก็เป็น SE กันอยู่นานแล้วค่ะคือจริงๆต้องเรียนว่านโยบายนี้ทางกรรมการก็ได้ตั้งโจทย์นะครับเมื่อหลายปีมาก่อนแล้วว่าทำอย่างไรที่จะใช้ช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าของดอยตุงเนี่ยให้ช่วยเหลือธุรกิจเพื่อสังคมอื่นๆหรือสร้าง impact ให้มากขึ้นกว่าเก่าได้ทางเราก็รับโจทย์ไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ตีโจทย์ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะหาความร่วมมือจากพวก office space ต่างๆแล้วก็สามารถที่จะให้ เขาให้พื้นที่เราในการจัดการเนี่ยเราก็จะจัดเป็นลักษณะของการนำร้านค้าต่างๆเหล่านี้มาขายพอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็มองว่าจริงๆเนี่ยก็มีเครือข่าย SE อยู่เยอะที่มีสินค้าและบริการที่ดีแล้วก็ปัจจุบันนี้อาจจะไม่ได้มีโอกาสในการที่จะไปพบปะกับตลาดมากนักเราก็เลยใช้คอนเซ็ปต์นี้เป็นช่องทางที่จะนำเขาเข้ามาแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้ามาได้เพราะว่าการที่จะนำสินค้าไปสู่ผู้บริโภคโดยตรงเนี่ยเราก็อยากที่จะให้สินค้าเหล่านั้นมี impact ที่แท้จริงเราก็ต้องส่งทีมลงไปตรวจสอบก่อนว่าสินค้าเหล่านั้นมีผลกระทบทางสังคมและสิ่งแวดล้อมในเชิงบวกจริงก็สามารถที่จะพูดได้ว่าทุกคนที่เข้ามาขายของอยู่ในแพลตฟอร์มของดอยตุง plus เนี่ยก็เป็นสินค้าและบริการที่มีผลกระทบในเชิงบวกกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมจริงๆแปลว่าคุณลักษณะหรือคุณสมบัติของสินค้าที่จะมาเข้าโครงการได้เนี่ยคือต้องดูจากผลกระทบวัดจากอะไรบ้างจริงๆเราจะมีเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องเป็นคนบอกเรามาก่อนว่าเกณฑ์ของเขาเนี่ยที่เขามาใช้ธุรกิจในการแก้ปัญหาเนี่ยเขาใช้ธุรกิจในการแก้ปัญหาอะไรบ้างเขาสามารถตอบโจทย์อะไรได้บ้างเขาช่วยชาวบ้านไปได้เท่าไหร่อะไรต่างๆใช่ครับเราก็ต้องวัดเชิงนั้นเสร็จแล้วก็ลงไปทำ stakeholder interview ก็คือลงไปคุยกับทางชาวบ้านด้วยเพื่อที่จะ make sure ว่าข้อมูลมันสอดคล้องกันค่ะทีนี้ตัวดอยตุงเองก็เป็นแบรนด์ที่เป็นผู้นำในเรื่อง SE แล้วก็เป็นภาพใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่เฉพาะรู้จักกันในประเทศไทยแต่เป็นแบรนด์ที่รู้จักในระดับสากลด้วย
โดยตัวเองจะแลกเปลี่ยนหรือว่าจะแบ่งปันองค์ความรู้ประสบการณ์กับ SE ที่มาเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยยังไงบ้างไหมคะ คือจริงๆผมคิดว่าเราทำได้ในหลายๆอย่างนะครับอันที่หนึ่งที่เราทำได้คือเราสามารถที่จะช่วยเหลือเรื่องของการตลาดได้ อันที่สองเนี่ยผมคิดว่าธงในการที่จะเข้ามาอยู่ในเครือข่ายของเราค่อนข้างที่จะชัดซึ่งเราก็อยากที่จะเชิญชวน SE ต่างๆเนี่ยให้เขาเข้ามาอยู่สำหรับคนที่ยังเข้ามาไม่ได้เนี่ยผมก็คิดว่าโจทย์เขาก็ต้องชัดคือเขาต้องไปเหลาคอนเซ็ปต์ธุรกิจเขาให้คมหรือแม้กระทั่งว่าบางทีต้องทำในเรื่องของระบบธรรมาภิบาลต่างๆจะจัดตัวเองเป็นนิติบุคคลให้ชัดเจนมีการจ่ายภาษีแน่นอนมีการทำระบบบัญชี ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการทำเพื่อที่จะพัฒนาภาพรวมของธุรกิจเพื่อสังคมในประเทศไทยซึ่งถ้าเกิดว่าคนยิ่งทำตรงนั้นได้มากยิ่งขึ้นยิ่งแปลว่า SC เหล่านั้นมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นยิ่งแปลว่าผู้บริโภคที่เข้ามาสนับสนุนก็จะซื้อสินค้าและบริการได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นก็คิดว่ามันเป็นการจัดเกณฑ์ในเชิงบวกที่ให้มันเกิดการหมุนก้าวไปข้างหน้าครับค่ะยกตัวอย่างลักษณะเด่นแล้วก็สิ่งที่มาแชร์กันในระหว่างแบรนด์ที่เปิดตัววันนี้10แบรนด์แต่ละคนมีจุดแข็งหรือว่าเอาเฉพาะตัวอย่างสำคัญก็ได้นะคะก็อาจจะมีทางอภัยภูเบศนะครับซึ่งก็ทำเรื่องเกี่ยวกับยาสมุนไพรต่างๆซึ่งอภัยภูเบศเนี่ยก็ไปส่งเสริมชุมชนให้ปลูกสมุนไพรแล้วก็รับซื้อโดยตรงจากชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยชุมชนก็สามารถได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้นะครับโดยการก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็ดำรงไว้ซึ่งศาสตร์แพทย์แผนไทยภูมิปัญญาโบราณภูมิปัญญาโบราณอาจจะมีสยามออร์แกนิกซึ่งเขาก็ทำงานกับเกษตรกรที่ปลูกข้าวตามพื้นที่ต่างๆแล้วก็เขาก็ส่งเสริมในเรื่องของการทำเกษตรที่ปลอดภัยทางการเกษตรอินทรีย์มีการทำ certification ต่างๆแล้วในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ได้เริ่มนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยไปแปรรูปมาเพิ่มแล้วก็ไม่ได้ขายเฉพาะข้าวแต่อาจจะขายผลิตภัณฑ์ที่มาจากข้าวอย่างอื่นด้วยซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของ innovation ที่จะช่วยชุมชนในการพัฒนาหรือว่าให้คนได้มีความเห็นหรือมีมุมมองว่าข้าวไทยไม่จำเป็นต้องเป็นข้าวอย่างเดียวแต่สามารถที่จะแปรรูปเป็นสินค้าอย่างอื่นได้ค่ะทีนี้พอมารวมกันแล้วเนี่ยธุรกิจต่างๆเหล่านี้นี่หมายความว่าเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์มีแบรนด์ของตัวเองที่แข็งแกร่งอยู่แล้วแต่ว่ามารวมอยู่ในสโตร์เดียวกันภายใต้ดอยตุงครับก็จริงๆเนี่ยชื่อมันคือดอยตุง plus ไอ้ plus ตอนนี้ก็คือดอยตุงและคนอื่นๆแล้วเราก็ใช้ว่า the social enterprise store ก็คือว่าคนที่เข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มตรงนี้ก็ต้องเป็นธุรกิจเพื่อสังคมเป็นเหมือนกับการทำช่องทางเลือกให้กับผู้บริโภคด้วยแหละว่าการที่จะเข้ามาที่ดอยตุง plus เนี่ยแล้วพวกเขาจะไม่ได้เจอเฉพาะสินค้าของดอยตุงเท่านั้นนะเจอสินค้าจาก SC อื่นๆค่ะทีนี้ในแง่ของประสบการณ์ของผู้บริโภคทั่วไปเวลาเราเห็นร้านดอยตุงแปลว่าต่อไปนี้มันจะกลายเป็นดอยตุง plus หรือว่ามันเฉพาะสาขาหรือว่ามันเฉพาะยังไงคะช่องทางที่จะสร้างขึ้นจริงๆดอยตุง plus เนี่ยเป็นลักษณะของการขายตามตึกออฟฟิศต่างๆปัจจุบันเรามีสัญญากับตึกประมาณ10ตึกด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเห็นแบรนด์ดอยตุง plus เนี่ยก็จะเห็นว่าเราก็จะมาพร้อมกับธุรกิจเพื่อสังคมต่างๆในแง่ของการจัดการหน้าร้านของเราเองคือที่ดอยตุงสาขาต่างๆเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นในการที่จะ carry สินค้าต่างๆตรงนี้ไปอาจจะเป็นลักษณะของ pilot project ก่อนถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีเราก็อาจจะมีการพิจารณาในอนาคตที่จะจัดช่องทางเพิ่มเติมให้กับพวกเขาด้วยค่ะแปลว่านำร่องตอนแรกที่เราจะเห็นแบรนด์ดอยตุงแบรนด์ดอยตุงเนี่ยนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นร้านแบบดอยตุง plus แล้วก็มีผลิตภัณฑ์หรือว่ามีโปรดักต์ของดอยตุงกับแบรนด์อื่นๆที่เป็น SE ที่เข้าร่วมโครงการแบบนำร่องนี้ก็จะเห็นตาม Office Building ก่อนจะเห็นตามอาคารสำนักงานก่อนจากนั้นก็คงจะขยายต่อไปจะได้ไม่งงกันว่าอ๋อดอยตุง plus คืออะไรเราจะไปเจอดอยตุง plus ที่ไหนแล้วก็ดอยตุงปกติมันจะยังเหมือนเดิมไหมหน้าตาช็อปอะไรต่างๆเหมือนเดิมไหมก็คืออันนี้คือความเข้าใจที่อยากจะเผยแพร่ออกไปค่ะสุดท้ายค่ะอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะนักธุรกิจที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็เป็น SE บ้างตอนนี้คนที่รู้จักและคนที่เริ่มก้าวเข้ามาเป็น SE มากกว่าสมัยก่อนเยอะอาจจะเป็นด้วยอุดมการณ์ด้วยแรงบันดาลใจที่เราเห็นคนรุ่นเก่าๆทำกันในฐานะที่ท่านดูแลแบรนด์ดอยตุงท่านอยากจะแบ่งปันแรงบันดาลใจให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ต่อไปยังไงคะจริงๆผมคิดว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยโลกต้องการนักธุรกิจที่ไม่ได้ฉลาดอย่างเดียวแต่ว่ามีจิตใจที่ดีด้วยแล้วผมก็คิดว่าการทำธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยเป็นแนวทางที่สามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนั้นได้คือเราสามารถที่จะมีอาชีพที่ดีในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะประกอบธุรกิจแล้วก็มีความมุ่งมั่นหรือมีวัตถุประสงค์แล้วก็ impact เนี่ยที่ดีด้วยซึ่งก็อยากจะคิดว่ามันเป็นเส้นทางที่ลำบากนะครับปัจจุบันนี้เราก็ยังอยู่ต้นถนนกันอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความมุ่งมั่นเนี่ยก็อยากจะให้ดูตัวอย่างจากทุกคนที่อยู่ในเครือข่ายว่าเขาเนี่ยก็เดินผ่าน
เส้นทางเหล่านี้มาได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ปัจจุบันเส้นทางก็เริ่มที่จะสว่างมากขึ้นก็อยากเชิญทุกคนที่สนใจครับให้เข้ามาแล้วจริงๆแล้วก็สามารถที่จะติดต่อผ่านเครือข่ายก็ได้ซึ่งเราก็มีเครือข่ายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับค่ะและถ้าเกิดว่าทุกคนลุกขึ้นมาดำเนินธุรกิจในแนว SE จะเต็มรูปแบบหรือว่าแม้แต่ได้แรงบันดาลใจไปทำบางส่วนก็ตามโลกนี้ก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือโครงการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายใต้ธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจเพื่อสังคมหรือว่า Social Enterprise ให้แข็งแกร่งต่อไปนะคะทั้งหมดนี้ก็คือ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ